ชิ้นนี้เราเรียนหน่วยอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะเสียงรอบตัววันนี้คุณครูปุ้ยจะพาเด็กๆมารู้จักกับเสียงจากธรรมชาติเสียงจากธรรมชาติมีอะไรบ้างเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเสียงจากธรรมชาติที่คุณครูปุ้ยนำมาให้เด็กๆฟังและดูในวันนี้เด็กๆเคยเห็นหรือเคยฟังกันหรือเปล่าเด็กๆลองทายเสียงตามไปด้วยได้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆเสียงจากธรรมชาติภาพแรกเป็นภาพอะไรคะใช่ค่ะภาพฝนตกเดี๋ยวเรามาฟังเสียงฝนตกกันเลยนะคะเด็กๆลองฟังกันดูนะคะนี่คือเสียงฝนตกต่อจากเสียงฝนตกภาพต่อมาคือภาพอะไรลูกใช่ค่ะภาพน้ำตกเด็กๆเคยไปน้ำตกกันไหมคะบางคนเคยไปเสียงน้ำตกจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเสียงน้ำตกหรือน้ำไหลนอกจากเสียงน้ำตกแล้วก็จะมีใช่ค่ะเป็นต้นไม้เมื่อลมพัดผ่านต้นไม้ก็จะมีเสียงของพวกใบไม้เสียดสีกันนะคะก็เลยจะกลายเป็นเสียงของใบไม้หรือเสียงต้นไม้ไหวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงใบไม้ไหวกันนะคะเด็กๆเสียงนี้อาจจะเบาหน่อยนะคะเด็กๆลองฟังดูได้นะคะว่าที่บ้านของเด็กๆเคยได้ยินเสียงตามที่คุณครูปุ้ยนำมาหรือเปล่านอกจากเสียงพวกนี้แล้วก็ยังจะมีเสียงภาพนี้เป็นภาพอะไรคะใช่ค่ะฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงของฟ้าร้องฟ้าผ่าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาอะไรคะฝนตกนั่นเองเดี๋ยวเรามาฟังเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ากันนะคะฟ้าร้องฟ้าผ่าเด็กๆบางคนกลัวแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าไม่เกิดอันตรายกับเด็กๆนะคะยกเว้นเด็กๆไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้เด็กๆไม่ต้องกลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะภาพต่อมาใช่ค่ะเป็นภาพอะไรคะภาพลมนั่นเองเด็กๆเคยฟังเสียงลมกันไหมคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงลมกันเป็นยังไงบ้างคะเสียงลมตอนนี้หน้าร้อนบางทีก็จะเกิดอะไรคะลมแรงลมแรงเพราะว่าหน้าร้อนของเมืองไทยก็จะเหมาะกับฤดูกาลเล่นว่าวก็จะมีลมพัดผ่านแรงนะคะเด็กๆสามารถออกมาฟังนอกบ้านกันได้นะคะภาพต่อมาเป็นภาพอะไรคะภาพสัตว์เสียงสัตว์ก็เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าเสียงสัตว์ที่คุณครูปุ้ยนำมาฝากเด็กๆเป็นเสียงของสัตว์อะไรเอ่ยตัวอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะสุนัขนั่นเองเสียงของสุนัขนั่นเองนะคะนี่ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะต่อมาคำศัพท์ที่คุณครูปุ้ยนำมาฝากเด็กๆวันนี้ก็คือคำว่าอะไรคะใช่ค่ะเป็นภาพฝนตกฝนตกภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก rain ฝนเด็กๆสะกดพร้อมคุณครูทีละ1ตัวนะคะ R A I N rain ฝนอีกรอบหนึ่งนะคะ R A I N rain ฝนยากไหมคะเด็กๆเสียงจากธรรมชาติรอบตัวของเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆสามารถหาฟังเสียงจากธรรมชาติได้จากไหนลูกรอบตัวของเด็กๆเพียงแค่เด็กๆทำไมคะก้าวออกนอกบ้านแล้วก็ลองฟังเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงต้นไม้เสียงนกร้องหรือเสียงลมพัดนี่ก็ล้วนเกิดขึ้นจากเสียงจากธรรมชาตินะคะแต่ออกนอกบ้านอย่าลืมใส่อะไรด้วยคะเด็กๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้กับคุณครูปุ้ยก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ